ปัจจุบันคือสิ่งที่เป็นอยู่อดีตคือสิ่งที่ผ่านพ้นอนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงวิถีความเป็นไปของชาวมณิหลายๆอย่างได้พาผมมาสู่ข้อสรุปที่ว่าพวกเขาไม่ผูกตัวเองไว้กับอดีตแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เดือดร้อนกังวลถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตเท่าใดนักดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงไม่ว่าพวกเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพวกเขาครับซีรีส์สารคดีมันนิเรื่องเล่าจากเขาบรรทัดตอนที่ 5 ปล่อยไปตามกาลเวลาการเฝ้าดูความเป็นไปของชาวมณินั้นทำให้ผมเห็นแง่มุมการใช้ชีวิตอีกด้านหนึ่งที่ต่างออกไปในโลกของเราดูเหมือนว่าทุกช่วงขณะจะเกี่ยวพันไปด้วยอดีตและอนาคตตั้งแต่การวางแผนเดินทางการออมเงินไว้ใช้ในภายหน้าการไปทำงานตามตารางวันจันทร์ถึงศุกร์หรือแม้แต่การเปิดดูรูปถ่ายเก่าๆที่เต็มไปด้วยความทรงจำแต่สำหรับพวกเขาแล้วมันเรียบง่ายกว่านั้นมากครับไม่มีตัวเลขไม่มีการนับวันเดือนปีไม่มีการวางแผนว่าอีก2 เดือนจะย้ายหายะไปอยู่จุดไหนไม่มีการเพาะปลูกหรือเก็บเสบียงอาหารไว้ใช้กินระยะยาวถ้าวันนี้มีอาหารกินเพียงพอแล้วพวกเขาจะพักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยออกหาใหม่ความโดดเด่นในวัฒนธรรมของพวกเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดหรือไม่พวกเขาต่างก็ดูแลช่วยเหลือกันดุจญาติมิตรความสัมพันธ์อันดีในกลุ่มนี้เองเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชุมชนของพวกเขายังคงดำรงอยู่ได้ในป่าตลอดหลายหมื่นปีมานี้พ่อครวนชายชราผู้ใจดีแห่งเทือกเขาบรรทัดเวลากลับมาจากป่าพ่อครวนมักจะมีผลไม้หรือพืชพันธุ์แปลกๆกลับมาให้เห็นอยู่เสมอบางชนิดเด็กๆก็ไม่รู้จักครับพวกเขายังบอกว่าพ่อครวนมักพูดด้วยคำโบราณที่ฟังแล้วแปลกหูผมเชื่อว่าพ่อครวนเป็นผู้ทรงภูมิปัญญาและองค์ความรู้ดั้งเดิมมากมายที่มนุษย์รุ่นหลังน้อยคนจะรับรู้ไม่เพียงแต่กิจวัตรประจำวันแม้แต่เรื่องทางใจความผูกพันที่แน่นแฟ้นในปัจจุบันก็ไม่อาจเหลืออิทธิพลต่อพวกเขาเท่าใดนักเมื่อกลายไปเป็นอดีตหรืออนาคตอย่างน้อยก็เท่าที่ผมสังเกตเห็นพ่อครวนเป็นคนสงบสุขุมเรียบง่ายและใจเย็นเช่นเดียวกับผู้เฒ่าทั้ง5แห่งหุบเขาภูผาเพชรที่ยังเหลืออยู่ครับมีแม่เซาะผู้เป็นสหายแม่แนะผู้เป็นเมียและ2 พี่น้องพ่อแดงกับพ่อเสนที่เป็นเกลอกับพ่อครวนมายาวนานอีกลูกด้วยอีกลูกอย่าไอ้นี่ก็เป็นลูก
แม้ชาวมันนิจะนิยมมีคู่ครองคนเดียวแต่ก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดให้อยู่กับคนนั้นไปตลอดชีวิตครับชาวมันนิมากมายจึงมักมีคู่ครองมาแล้วหลายคนมีเพียงส่วนน้อยที่จะมีคู่ครองพร้อมกัน2 คนหรือมีคนเดียวไปตลอดชีวิตสำหรับพ่อควรนั้นก่อนที่จะมาอยู่กับแม่แนะพ่อครวนเคยมีเมียมาก่อนหน้า2 คนมีลูกหลานมากมายแยกย้ายกระจายกันไปหลายกลุ่มอดีตคืออดีตครับคนที่จบไปแล้วก็กลายเป็นคนรู้จักตอนนี้คู่ชีวิตของพ่อครวนที่อยู่กินกันมากว่า30 ปีคือแม่แนะครับเวลาออกป่าทั้งคู่จะไปด้วยกันเสมอเวลาอยู่ทัพทั้งคู่ต่างก็ปรนนิบัติดูแลเอาใจใส่กันอย่างดีมาตลอดความผูกพันของพวกเขาไม่อาจเทียบกับสิ่งใดได้เลยครับทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน1 คนที่ได้ออกไปแต่งงานมีลูกหลานมากมายอยู่ที่ฝั่งวังสายทองเป็นประจักษ์พยานรักของทั้งสองพ่อครวนจึงเป็นแบบอย่างของชายชาวมันนิที่ทำหน้าที่ของตนได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับเล่นกันแล้วไหมความจริงที่ว่าอดีตไม่อาจเป็นบ่วงรัดชีวิตของพวกเขายิ่งเผยให้เห็นเด่นชัดเข้าไปอีกในช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดน้ำก็ไม่กินแบบก่อนนู้นมันกินแล้วยังรอดจะไม่กินอันนี้มันไม่กินน้ำก็ไม่กินข้าวก็ข้าวก็ไม่กินอันนี้มันว่ามึงกินแล้วกูไม่กินแล้วไม่ข้าวกูไม่แล้วมันยังมันบอกมันเป็นยังเป็นอันนี้ไม่บอกเลยข้าวมันว่าไม่มึงกินเลยเรามึงกินเลยกูไม่กินเลยบ่ายวันหนึ่งพ่อครวนได้ออกไปหาหัวมันกับแม่แนะแม่ซาะและคนอื่นๆตามปกติแต่ตกเย็นพ่อครวนไม่ได้กลับมาด้วยยกได้ต้อมหรือว่าในพอแม่ในพอหรือว่าแม่ไปกับกรมเลยเดียวกูเล่แม่ไปทางกรมถึงแม่ว่าพ่อว่าชอบบ้านถึงผมดอกที่แล้วแม่ชอบไปตักน้ำแม่ชอบไปพังแม่ชอบว่าแม่ไปเอาตัวพออยู่เมื่อแม่แนะและคนอื่นๆออกไปตามหาจึงได้พบพ่อครวนนั่งอยู่ในร่องห้วยไม่ไกลจากทัพพอเราวันพาเลยพวกคนไม่ยอมรับจึงนั้นก็พอก็ทำทุกคนพอในลูกยาวในลูกแดงในพอแดงในลูกยาวแล้วจึงกับลุงแดงกับไอ้เท้ายาวมันเป็นพาลุงคนยอมรับบ้านเมื่อมาถึงทัพไม่กี่วันต่อมาอาการพ่อครวนเริ่มทรุดเป็นอัมพาตครึ่งซีกตัวชายให้พอยกหรือว่าพอมึงยกเลยแขนมึงข้างแขนมึงนี่เพราะว่าไม่พอยกไม่ได้มันนักเลยแขนทุกเช้าแกยังเล่นได้เลยว่าพอกินข้าวได้ไหมเพราะว่ากูกินแล้วหรือเพราะว่าแม่ว่าพอกินไม่มากพอกินน้อยแกบอกถ้าได้ไม่ได้เล่นแกยังเล่นปักเลยนะครับเพราะว่ามึงไปนอนข้างๆกูรู้สึกกูตายเลย
ดจัวมันกินนะอัดจัวมันอยู่มันเลิกไปเกิดแม่พร้อม ก็ถึงได้มันเลยให้แค่หน่อยอยากไปอยากข้าวแต่แกไปไม่ได้คือก็มันอยู่ค้าง ก็ข้าวนี่แหละเมย์ไม่ข้าวแล้วแต่นี่มันใส่แม่เด็กรุ่นเลยบอกว่ามีเป็นไปหมด เอาให้มันเลยวันนี้มันแค่เลยอยากข้าวมันมันนอนเองมันเล่นแบบป้อนมันยังว่าไม้พูมาเตะมาพูเล่นไม่ได้ว่าไม้พูมาเตะให้จุกก็ยังจุกเป็นมาเตะไม่ได้ไอ้นี่ก็จุกตายยี่สิบป้าจุกตายก็เจ็บมันเจ็บมันแหลกเลยคนตายหมดก็แม่กูตายต้องป้ามันจะเห็นแล้วมันอยู่ตายเองตายป้ามันไม่ไปเกิดใช่ไหมน้องมันบอกเลยน้องบอกว่าน้องบอกปุ๊บ มึงชอบอะไรวะมึงชอบไปเกิดเกิด มันชอบไปเกิดเจอมึงเล่นมึงว่าเช้ามันมาแล่เลยมึงตอนนั้นกูมันมาทำเลยพอวันเด็กมาทำหน่อยมึงแม่มึงมาบอกกูแหลกทันหายพอตายนะกูแหลกมึงก็มาพูดไม่มาแล้วมันแหลกยังก็ทำบัตรกูนอนพันนี้เล็กกูมันคลายกูมันบอกว่าอยากมันจะปักแกก็มันคลายกูมันไม่ได้กูก็นอนกูคนเดียวกูไม่คลายงั้นมันคลายเดิมมันคลายกูนะนอนไม่ได้กูคลายกู สิ่งที่แม่แนะได้เล่ามาอธิบายทุกอย่าง ในวิถีปฏิบัติแต่เดิมของชาวมันนิเมื่อมีผู้ป่วยหนักใกล้ตาย หาหนทางรักษาไม่ได้ พวกเขาจะปล่อยให้เป็นไปตามทางของธรรมชาติ ส่วนผู้ที่ยังอยู่นั้นก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปครับ การแยกตัวออกมาจากผู้ป่วยหนักนั้น จะช่วยให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ปลอดภัยจากโรคที่อาจติดต่อและพรากชีวิตของพวกเขาไปด้วย ความปลอดภัยของคนที่มีโอกาสรอดนั้นสำคัญที่สุด ตลอดสัปดาห์นั้นมีลูกหลานจำนวนหนึ่งแวะมาดูใจและบอกลา มีหมอและพยาบาลอาสาจากด้านนอกแวะเวียนเข้ามาช่วยดูอาการ 2-3 ครั้งและชี้แนะแนวทางรักษา แต่สำหรับชาวมันนิพ่อครวญได้กำลังจะจากไปแล้ว ไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องทำการรักษาอีก มันเป็นฤดูแล้งที่ขมขื่นบรรยากาศในหายะอบอวลไปด้วยความแร้นแค้นเฝ้ารอวันที่ยังมาไม่ถึง ผมทำได้เพียงนั่งกุมมือพ่อครวญหยอดน้ำใส่ปากไม่กี่ครั้ง วิตกกังวลว่าพ่อครวญจะเป็นอย่างไร รู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรกันได้มากกว่านี้ แต่สำหรับชาวมันนิพวกเขาดูเหมือนจะยอมรับเรื่องนี้ได้ไปนานแล้ว
หลังจากที่นอนสมอยู่นานนับสัปดาห์คืนวันที่ 8 มกราคมพ่อครวญก็จากไปเช้าวันรุ่งขึ้นข่าวก็แพร่สะพัดไปยังหมู่บ้านผู้คนที่รอฟังข่าวต่างก็เริ่มทยอยมาผมเคยเห็นแม่แนะเดินเข้าป่ามาหลายครั้งแต่ไม่มีครั้งไหนที่สะเทือนอารมณ์ของผมไปเท่ากับเช้าวันนั้นเกิดอยู่ในป่าตายอยู่ในป่าความจริงที่ไม่มีใครเคยหลีกเลี่ยงมาอยู่ตาได้นะมาอยู่ตาได้ทั้งทีคนรู้ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักอ๋อนี่ไม่ได้ท่ามกลางลูกหลานจากหลายกลุ่มและผู้คนที่เดินทางมาแม่แนะต้องอดทนและเข้มแข็งถึงที่สุดหน้าที่ของเธอในฐานะภรรยาได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเอาเสื้อมาไอ้รัดข้ามมาได้มั้ยเอาไปเนาจัดการได้เนี่ยAgua geda. Tinggal kaboj. การจัดการศพในวัฒนธรรมของชาวมะนิแต่เดิมนั้นมีโอกาสสร้างประสบการณ์ที่ไม่น่ารื่นรมแก่ผู้ที่อาจมาบังเอิญพบร่างกลางป่าในภายหลังยุคหลังๆมาชุมชนและหน่วยงานที่ใกล้ชิดจึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วยร่างของพ่อครวญจึงได้ถูกนำเข้ามาในป่าลึกมายังบะตุดอยลักที่ถูกนำมาใช้เป็นที่ฝังร่างของปู่ย่าตายายรุ่นหลังๆเอาควานนะเมื่อชาวมะนิเริ่มรับวิธีการจัดการศพจากโลกภายนอกด้วยการฝังเข้ามาพวกเขาก็ได้ใช้พื้นที่ใต้เขาลูกนี้เป็นที่ฝังศพเรื่อยมาครับลูกไอ้เต้าจะยกเลยมาจะยกเลยบ้างลองตุ๊กปาลองตุ๊กที่ดังตุ๊กโนตุ๊กยาตุ๊กยี่ตาพระมจารีตุ๊กเลยบ้าเจ้าโง่ว่าไก่อันดับเสียด้วยมอเลยกึศกึศอันจะขาดกึศเดี๋ยวเอ็กซ์ลาสิครับcòn chạy mà nào in qua bè mong ốc đâu ôi ơi không rồi không kia đây còn mà qua mà ngày tao qua bè ngã khi bên này em một cặp gì đi mua vào qua học cái chưa có một phần còn lại một qua đâu kia một con qua một cặp gì chạy tao giao năng tôi chế mua nhiều uống trong học rồi yào phun tốt cái đây tốt đi tốt cái đây cái bể tao mưa nhá y bệt tốt không tốt bơi bơi làm không vào kí to bơi bể kí to ôi cái chẳng cái cho mình đây coi ôi là học bông lan ek món bao món bia món pa kayo mon ko basi mon ay mon tayo mon kay mon boy gok mon mo sa kay kin na đi mi rồi bé mang hôi lấy bé rồi bé ra bên nào mấyคนนี้อย่าเยอะอย่าเยอะคนนี้แต่จดไม่ต้องมาคนหน่อยแบ่งๆคนนี้อย่าเยอะอย่าเยอะ การเวลานั้น เดี๋ยว พ่อครวญจึงได้ถูกนำเข้ามาในป่าลึกมายังบะตุดอยลักที่ที่ถูกนำมาใช้เป็นที่ฝังศพเรื่อยมาครับ เดี๋ยว เมื่อชาวมะนิเริ่มรับวิธีการจัดการศพจากโลกภายนอกด้วยการฝังเข้ามาพวกเขาก็ได้ใช้พื้นที่ใต้เขาลูกนี้เป็นที่ฝังศพเรื่อยมา
ชีวิตก็เท่านี้ เกิดขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่และตายจากไปเป็นของธรรมดา แต่สำหรับพวกเราความตายคือเรื่องใหญ่ เอาเลยมิตรจะพอไม่หยุด แม้นี่จะเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้มาพบกันเพื่ออำลาพ่อครวญแต่ก็มีส่วนน้อยที่เข้าใจโลกสมัยใหม่มากพอจะมาร่วมในพิธีศพ อาจจะเพราะพวกเขาปล่อยวางจากผู้ล่วงลับ หรือเพราะพวกเขายังติดกับความเชื่อแบบเดิมว่าร่างมนุษย์ที่ไร้ซึ่งชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่ควรข้องเกี่ยว จากลูกหลานมากมายที่มาร่วมงาน ผู้ที่มาฝังร่างพ่อครวญแทบทั้งหมด จึงมีแค่เหล่าบรรดาผู้ชายและลูกสาวเพียงคนเดียว ชีวิตต้องดำเนินต่อไป แม่แนะต้องทิ้งพ่อครวญไว้ข้างหลัง ในอดีตหากมีคนตาย พวกเขาจะทิ้งร่างไว้ในหายะนั้น ก่อกองไฟให้ผู้ตายนำใบไม้ที่ใช้มุงหลังคามาปิดไว้ให้มิดชิด และจะอพยพหมู่บ้านจากไป ไม่กลับมายังพื้นที่บริเวณนั้นอีกนาน ผิดๆนะครับต้องหนังเป็นตัวเองนะครับในตรงนี้เพราะว่าถ้าตามอย่างนี้นะครับน่าจะมีด้วยฮะ แต่ในปัจจุบันด้วยวิถีสังคมที่เปลี่ยนไปหายะส่วนใหญ่อยู่ใกล้หมู่บ้านมากขึ้น โลกภายนอกเข้ามามีบทบาทต่อชุมชนของพวกเขามากขึ้น การทำศพในแต่ละกลุ่มจึงแตกต่างกันไปตามอิทธิพลของชุมชนที่เข้ามา ซึ่งพวกเขาก็ได้ปรับตัวรับวัฒนธรรมใหม่เหล่านี้ผสมผสานไปกับวิถีของตนเองได้อย่างไม่ยากเย็น อย่างเช่นในครั้งนี้สมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มวังสายทองเสียชีวิต ด้วยความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ชาวบ้านจึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วยจัดการศพตามพิธีทางศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาหลักของคนในหมู่บ้านพระสงฆ์จึงได้เข้ามามีบทบาทในครั้งนี้ นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความโอนอ่อนผ่อนตามและไม่ยึดติดในพิธีปฏิบัติดั้งเดิมของพวกเขาแล้ว มันยังแสดงให้เห็นถึงการที่ชาวบ้านเริ่มยอมรับว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนด้วย หลังจากวันนั้นตลอดหลายปีให้หลังมานี้แม่แนะก็ไม่เคยมีคู่ครองใหม่คนใดอีกกลุ่มของพวกเขาก็ดำเนินต่อไปเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเรื่องราวของพ่อครวญแทบไม่มีการพูดถึงอีกนับแต่นั้น ไปไกลไหมฮะ ไปอยู่ที่
คนที่เคยอยู่ด้วยกันมากลายเป็นอดีตคนที่มีชีวิตก็ต้องก้าวต่อไปแม่แนะค่อยๆกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติมีแม่ซ้อเป็นเพื่อนซีคู่ชีวิตทั้งคู่มักจะออกป่าและทำโน่นนี่ด้วยกันอยู่เสมอแม่แนะยังมีลูกชายในกลุ่มนี้อีกคนหนึ่งไว้คอยพึ่งพาผมค่อยๆเห็นแม่แนะแข็งแรงขึ้นและมีกำลังใจดีขึ้นตลอดหลายปีมานี้แม่แนะสารจองให้ผมนับร้อยอันเล่าเรื่องมากมายให้ผมฟังออกปากเมื่อมีเรื่องร้อนใจและแบ่งปันเมื่อมีเรื่องดีใจหาแม่สำหรับผมแล้วแม่แนะเป็นเหมือนยายของผมอีกคนหนึ่งเลยครับหลังจากการจากไปของพ่อครวญไม่กี่เดือนผมก็มีโอกาสได้ไปพบเข้ากับชาวมะนิอีกกลุ่มหนึ่งโดยบังเอิญหลายปีต่อมาผมก็มาพบเข้ากับวิดีโอไฟล์เก่าไฟล์หนึ่งเข้ามันคือการสัมภาษณ์พ่อครวญครั้งแรกอ๋ออยู่พัดลุงนู่นก็ยังทาตังยังไหมเทตังยังไหม chẳng nhang nữa khả năng nhang vừa lát cũng luộc cũng được chậm ยังลูก luộc cũng được chậm ยังมากโอดโรยยังผู้หญิงก็ยังผู้ชายก็ยัง sao cái nhang cái nhang cho vào đúng อ๋อ chưa cái trắng nữa cho vào cái trắng rồi anh chưa là cái cà phê อ๋อมีโล tặng mưa tặng tím จังมือต่างตีกันโลกันนะ nhập mấy đâu โอ้เราพอยังอยู่ได้ไหมครับ mai mà còn dưฮะ anh ấy พอ còn ปวดตายแล้วอ๋อแล้วพี่น้องยังไหมครับ đi cái nhang ngon cái nhang dù thằng này nó ngon mình vui khó อ๋อ ผมได้มาพบพ่อเปียวพี่ชายร่วมบิดามารดาของพ่อครวญที่อาศัยอยู่อีกด้านหนึ่งของเทือกเขาแม้จะอายุมากแล้วและสายตาฝ้าฟางแต่ในตอนนั้นพ่อเปียวก็ยังคงแข็งแรงออกป่าล่าสัตว์พร้อมบาเลาประจำกายอยู่เสมอพ่อเปียวมีคู่ครองมาถึง6 คนพร้อมด้วยลูกหญิงชายถึง26 คนที่แยกย้ายกระจายกันไปในกลุ่มต่างๆรอบเทือกเขาพ่อเปียวคืออีกหนึ่งตำนานของเทือกเขาบรรทัดที่ยังมีชีวิตมาจนถึงตอนนี้เมื่อผมได้มาเจอสมาชิกในกลุ่มซึ่งเป็นลูกหลานของพ่อเปียวผมก็พบว่าใบหน้าของพวกเขาดูคุ้นเคยและละไม้คล้ายคลึงกับเพื่อนชาวมะนิที่ผมรู้จักอย่างประหลาดเพราะพวกเขาต่างก็คือพี่น้องพ่อแม่และลูกหลานของสมาชิกกลุ่มภูผาเพชรแทบทั้งสิ้นและคู่ชีวิตของพ่อเปียวตอนนี้ก็คือแม่โกผู้เป็นน้องสาวของแม่แนะนั่นเองทุกชีวิตต้องดำเนินต่อไปตามกาลเวลา